สวัสดีครับวันนี้สไตล์นะครับเดี๋ยววันนี้มาหุ้มหนังตู้ลำโพงกันดีกว่าครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ตัดผ้าให้เท่ากับขนาดตู้แล้วก็เลยไปประมาณทักข้างละ2 เซนนะครับจากนั้นก็ขีดไว้เหมือนอย่างที่ผมขีดนี้ผ้าก็จะเป็นผ้าแบบแนวแบบ VIP แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหุ้มกันประมาณนี้อุปกรณ์ก็จะมีแปรงนะครับกาวแล้วก็เกียงนะครับคัตเตอร์กรรไกรนะครับจากนั้นเราจะเตรียมทากาวนะครับที่เราวาดไว้ตรงบริเวณที่เราวาดไว้กับข้างบนนี้เราจะเอาข้างบนลงข้างล่างแบบนี้แบ่งขอบให้ดีๆนะครับเราก็ขีดขอบไว้ให้เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้จากนั้นเราก็ทากาวได้เลยครับ
เวลาหุ้มเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้สวยไหมอันนี้แนว VAP ครับหากชอบคลิปผมนะครับก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ